สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตลอดระยะเวลาหลายศตวรรษที่ผ่านมาในบรรดาดาวเคราะห์ยักษ์แห่งระบบสุริยะชั้นนอกไม่มีดวงใดที่สร้างความตื่นตะลึงและท้าทายความเข้าใจของเราได้เท่ากับดาวเสาร์หรือ Saturn ด้วยขนาดที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์คือราชาแห่งระบบสุริยะชั้นนอกอย่างแท้จริงแต่สิ่งที่ทำให้ดาวดวงนี้โดดเด่นอย่างไม่มีใครเทียบได้คือระบบวงแหวนที่กว้างใหญ่และวิจิตรบรรจงที่สุดวงแหวนเหล่านี้ไม่ใช่เพียงความงามทางสายตาเท่านั้นแต่ยังเป็นห้องปฏิบัติการธรรมชาติที่เก็บซ่อนความลับเกี่ยวกับการกำเนิดและวิวัฒนาการของระบบสุริยะของเราไว้ด้วยอีกด้วยในรายงานพิเศษนี้เราจะพาไปเจาะลึกดาวเสาร์ตั้งแต่คุณสมบัติทางกายภาพที่ไม่เหมือนใครไปจนถึงการค้นพบอันยิ่งใหญ่ที่ได้จากภารกิจสำรวจครั้งประวัติศาสตร์อย่างยานแคสซินีฮอยเกนส์ซึ่งได้พลิกโฉมความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดาวเคราะห์แก๊สดวงนี้ครับดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ซึ่งประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นหลักโครงสร้างภายในของดาวเสาร์ถูกคาดการณ์ว่ามีแก่นหินซิลิเกตอยู่ใจกลางล้อมรอบด้วยชั้นของไฮโดรเจนโลหะเหลวและชั้นนอกสุดเป็นไฮโดรเจนเหลวและบรรยากาศก๊าซความหนาแน่นต่ำที่สุดในระบบสุริยะดาวเสาร์มีลักษณะทางกายภาพที่น่าทึ่งที่สุดประการหนึ่งคือความหนาแน่นเฉลี่ยต่ำกว่าน้ำ 0.687 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรหากเรามีอ่างน้ำขนาดใหญ่พอดาวเสาร์ก็จะลอยอยู่บนผิวน้ำได้รูปทรงแป้นจากการหมุนรอบตัวเองที่เร็วมากดาวเสาร์หมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วสูงมากโดยใช้เวลาเพียงประมาณ 10.7 ชั่วโมงต่อรอบการหมุนนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ดาวเสาร์มีรูปร่างเป็นทรงกลมแป้นอยากเห็นได้ชัดเส้นผ่านศูนย์กลางตามแนวศูนย์สูตรกว้างกว่าตามแนวขั้วถึงเกือบ 10% กระแสลมและความปั่นป่วนในบรรยากาศชั้นบนของดาวเสาร์มีกระแสลมที่รุนแรงมากโดยเฉพาะบริเวณเส้นศูนย์สูตรที่ความเร็วลมสามารถสูงถึง 1,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งสูงกว่าพายุไฮริเคนบนโลกหลายเท่าตัวนอกจากนี้ยังมีการพบปรากฏการณ์ที่โดดเด่นคือพายุเฮกซากอนสตอร์มซึ่งเป็นกระแสเจ็ตที่มีรูปทรงหกเหลี่ยมขนาดยักษ์ใหญ่อยู่บริเวณขั้วเหนือซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยาที่ไม่พบในดาวเคราะห์อื่นใดในระบบสุริยะวงแหวนของดาวเสาร์เป็นความงามที่ไม่มีใครเทียบเทียงได้โดยถูกค้นพบครั้งแรกในปีค.ศ. 1610โดยกาลิเลโอกาลิเลอีแม้ว่าเขาจะมองเห็นเพียงเป็นหูสองข้างจนกระทั่งคริสเตียนฮอยเกนส์ได้ยืนยันสถานะของมันว่าเป็นวงแหวนในปีค.ศ. 1655องค์ประกอบและขนาดวงแหวนดาวเสาร์ประกอบด้วยอนุภาคน้ำแข็งเป็นหลักมีส่วนประกอบของหินและฝุ่นเล็กน้อยซึ่งมีขนาดตั้งแต่ก้อนเล็กเท่าเม็ดทรายไปจนถึงก้อนใหญ่เท่าภูเขาแม้จะมีความกว้างแผ่ออกไปกว่า 282,000 กิโลเมตรแต่ความหนาเฉลี่ยของวงแหวนกลับบางมากโดยส่วนใหญ่หนาเพียงประมาณ10 เมตรเท่านั้นโครงสร้างที่ซับซ้อนวงแหวนหลักถูกแบ่งออกเป็นวงแหวนย่อยๆที่ซับซ้อนได้แก่วงแหวน A B และ C โดยมีช่องว่างแคสซินีซึ่งกว้างประมาณ 4,700 กิโลเมตรขั้นกลางระหว่างวงแหวน A และ B นอกจากนี้ยังมีวงแหวนที่จางกว่าอย่าง D E F และ G ปริศนาอายุวงแหวนข้อมูลจากยานแคสซินีทำให้เกิดการถกเถียงครั้งใหม่เกี่ยวกับอายุของวงแหวนโดยการวัดมวลของวงแหวนพบว่ามีมวลน้อยกว่าที่คาดการไว้ซึ่งอาจบ่งชี้ว่าวงแหวนเหล่านี้มีอายุทางธรณีวิทยาที่ค่อนข้างยาววัยอาจน้อยกว่า100 ล้านปีซึ่งขัดแย้งกับทฤษฎีเดิมที่ชื่อว่าวงแหวนเกิดพร้อมดาวเสาร์ตั้งแต่ 4,000 ล้านปีที่แล้วทฤษฎีปัจจุบันจึงเสนอว่าวงแหวนอาจเกิดจากการชนกันและแตกสลายของดวงจันทร์น้ำแข็งเล็กๆที่โคจรเข้าใกล้ดาวเสาร์มากเกินไปทำให้แรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวเสาร์ฉีกดวงจันทร์เหล่านั้นออกเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆดาวเสาร์เป็นเจ้าของตำแหน่งดาวเคราะห์ที่มีดวงจันทร์มากที่สุดในระบบสุริยะโดยมีการค้นพบและยืนยันดวงจันทร์บริวารแล้วมากกว่า146ดวงข้อมูลณวันที่มีนาคมพ.ศ. 2568ทำให้เป็นระบบที่มีความหลากหลายทางดาราศาสตร์อย่างยิ่งไททันโลกคู่แฝดแห่งความหนาวเย็นไททันคือดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์และเป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีชั้นบรรยากาศหนาแน่นประกอบด้วยไนโตรเจนและมีเทนยานฮอยเกนส์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจแคสซินีได้ลงทันบนไททันและพบว่า
มีทะเลสาบและแม่น้ำที่เต็มไปด้วยมีเทนเหลวรวมทั้งวัฏจักรเลือกเหลวคล้ายน้ำบนโลกแต่ใช้มีเทนภูมิประเทศของไททันแสดงถึงกระบวนการทางธรณีวิทยาที่คล้ายโลกในยุคแรกเริ่มทำให้เป็นเป้าหมายสำคัญในการศึกษาว่าด้วยต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเอนเซลาดัสสวรรค์ใต้พื้นสผิวเอนเซลาดัสคือดวงจันทร์น้ำแข็งขนาดเล็กที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยานแคสซินีได้บินผ่านและตรวจพบไอน้ำและอนุภาคน้ำแข็งพุ่งออกจากรอยแยกลายเสือบริเวณขั้วเหนือปรากฏการณ์นี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าใต้พื้นสผิวที่แข็งเยือกแข็งของเอนเซลาดัสมีมหาสมุทรน้ำเค็มเหลวซ่อนอยู่ซึ่งได้รับความร้อนจากแรงไทดัลของดาวเสาร์ข้อมูลจากแคสซินียังตรวจพบสารประกอบอินทรีย์ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตในปวยน้ำที่พุ่งออกมาทำให้เอนเซลาดัสถูกจัดเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีศักยภาพสูงที่สุดในการค้นหาสิ่งมีชีวิตในระบบสุริยะภารกิจแคสซินีไฮเกนส์ปีพศ 2547 ถึง 2560 ถือเป็นความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดภารกิจหนึ่งยานแคสซินีได้โคจรรอบดาวเสาร์เป็นเวลา 13 ปีส่งข้อมูลอันล้ำค่าเรยเงินมาที่ยังโลกมากมายก่อนจะจบภารกิจลงอย่างสมบูรณ์แบบด้วยการดำน้ำลึงสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปนเปื้อนดวงจันทร์ที่มีศักยภาพในการเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตการค้นพบทางวิทยาศาสตร์แคสซินีได้เปิดเผยรายละเอียดที่ไม่เคยมีมาก่อนเกี่ยวกับวงแหวนเช่นการมีอยู่ของซี่ล้อหรือสโป๊กส์ชั่วคราวบนวงแหวน B โครงสร้างของสนามแม่เหล็กและที่สำคัญที่สุดคือการสำรวจอย่างละเอียดของดวงจันทร์ไททันและเอนเซลาดัสซึ่งเป็นก้าวสำคัญในสาขาวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์ภารกิจในอนาคตความตื่นเต้นเกี่ยวกับศักยภาพในการเป็นอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์ของดาวเสาร์นำไปสู่การวางแผนภารกิจในอนาคตเช่นภารกิจ Dragonfly ของ NASA ที่มุ่งเน้นการส่งโดรนไปสำรวจพื้นที่ของดวงจันทร์ไททันเพื่อศึกษาภูมิประเทศและองค์ประกอบของสารอินทรีย์อย่างละเอียดซึ่งจะเป็นการต่อยอดมรดกของแคสซินีและอาจนำไปสู่การค้นพบครั้งประวัติศาสตร์ในทศวรรษหน้าดาวเสาร์คือดาวเคราะห์ที่ผสมผสานระหว่างความงามทางจักรวาลและความซับซ้อนทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างลงตัวระบบวงแหวนที่สวยงามตระการตาและอาณาจักรดวงจันทร์ที่เต็มไปด้วยโลกที่มีชีวิตชีวาใต้พื้นสผิวแสดงให้เห็นว่าแม้จะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ดาวเคราะห์ก็ยังสามารถรักษาพลังงานและความสามารถในการสร้างสรรค์ปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาและชีวเคมีที่ซับซ้อนได้ดาวเสาร์จึงมากกว่าดาวเคราะห์แก๊สยักษ์แต่เพียงอย่างเดียวแต่เป็นเหมือนหลากหลายทางธรรมชาติที่กว้างใหญ่ที่เชื้อเชิญให้มนุษย์เรายังคงออกสำรวจและขยายขีดจำกัดของความรู้ต่อไปอย่างไม่สิ้นสุดครับ